มะเร็งปากมดลูกเป็นโรคร้ายที่ฆ่าชีวิตผู้หญิงไทยมานักต่อนักแล้วนะครับและเราพอทราบกันว่าสาเหตุหลักของโรคนี้ก็คือเชื้อไวรัส HPV แต่สิ่งที่อาจจะยังไม่เคลียร์ชัดนั่นก็คือเชื้อตัวนี้ติดกันง่ายๆผ่านกระดาษทิชชู่ที่ใช้เช็ดทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นจริงหรือไม่อย่างข่าวล่าสุดเมื่อนักศึกษาหญิงชาวจีนอายุ20ปีมีสุขภาพปกติดีอยู่เสมอแต่จู่ๆก็ปวดท้องอย่างรุนแรงในวันที่มีประจำเดือนและปริมาณเลือดก็มากผิดปกติซึ่งแพทย์วินิจฉัยว่าเธอติดเชื้อ HPV จนเป็นมะเร็งปากมดลูกระยะเริ่มแรกซักประวัติพบว่าเธอนั้นมักเลือกใช้กระดาษชำระสีเหลืองอ่อนๆที่มีกลิ่นคล้ายน้ำหอมซึ่งแพทย์ระบุว่ากระดาษชำระที่มีสารเคมีมักถูกรีไซเคิลมาก่อนจึงมีแบคทีเรียจำนวนมากอยู่ภายในเมื่อใช้แล้วแบคทีเรียจะฉวยโอกาสเจาะเข้าไปภายในทำให้เกิดการติดเชื้ออาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้โพสต์ข้อความชี้แจงความจริงลงบนเพจ Facebook มันเป็นอย่างนี้นี่เองบายอาจารย์เจษถึงกรณีการใช้ทิชชู่สีจนทำให้เป็นมะเร็งปากมดลูกว่าไม่เป็นความจริงด้านอาจารย์เจษได้อธิบายว่ามะเร็งปากมดลูกมักเกิดจากเชื้อไวรัส HPV ไม่ใช่เชื้อราซึ่งการใช้กระดาษทิชชู่ซับภายนอกหลังเข้าห้องน้ำก็ไม่ได้นำพาเชื้อไวรัสเข้าไปในช่องคลอดเข้าไปถึงปากมดลูกได้แต่ถึงอย่างนั้นการใช้กระดาษทิชชู่สีขาวที่สะอาดปลอดภัยและได้มาตรฐานก็นับว่าเป็นการดีที่สุดพร้อมทิ้งท้ายด้วยผลการศึกษาจากกรมวิทยาศาสตร์บริการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมที่ระบุเอาไว้ว่าปัจจุบันยังไม่มีหลักฐานที่ยืนยันได้แน่ชัดว่าการใช้กระดาษทิชชู่เช็ดทำความสะอาดอวัยวะสืบพันธุ์เป็นประจำทำให้เกิดโรคมะเร็งในมนุษย์เรื่องมะเร็งปากมดลูกเกิดจากการใช้ทิชชู่ซับหลังจากเสร็จกิจในห้องน้ำเป็นเวลานานๆอาจก่อให้เกิดมะเร็งปากมดลูกได้นับว่าเป็นข่าวปลอมเป็น forward mail มั่วหลอกกันมานานเป็น10 ปีแล้วครับโดยมักจะอ้างว่ามะเร็งปากมดลูกไม่จำเป็นต้องมีเพศสัมพันธ์แต่เกิดได้จากการใช้ทิชชู่ในเวลาทำกิจวัตรจะเกิดจากเป็นเชื้อราเล็กๆและขยายวงกว้างจนกลายเป็นมะเร็งร้ายซึ่งจะเห็นจุดจับผิดได้ไม่ยากเพราะมะเร็งปากมดลูกนั้นมักเกิดจากเชื้อไวรัส HPV ไม่ใช่เชื้อราและการใช้กระดาษทิชชู่ซับภายนอกหลังเข้าห้องน้ำก็ไม่ได้จะนำพาเชื้อไวรัสเข้าไปในช่องคลอดเข้าไปถึงปากมดลูกได้เพียงแต่ว่าก็ควรจะเลือกใช้กระดาษทิชชู่ที่คุณภาพดีผลิตได้มาตรฐานไม่มีสารฟอกขาวแห้งสะอาดและใช้ซับอย่างถูกวิธีหลีกเลี่ยงการเช็ดจากด้านหลังมาด้านหน้าเพื่อสุขภาพที่ดีของบริเวณอวัยวะเพศอยู่แล้วครับอย่างล่าสุดกับการนำเสนอข่าวในทำนองนี้อีกครั้งโดยอ้างว่ามีสาวจีนวัย20 ปีป่วยเป็นมะเร็งปากมดลูกและแพทย์บอกว่าการที่เธอใช้กระดาษทิชชู่สีนั้นเป็นสาเหตุซึ่งต้องบอกก่อนว่ายังไม่ได้เป็นนะครับแค่ติดเชื้อแต่ข่าวไปพาดหัวกันว่าเธอเป็นมะเร็งแล้วตามบทความนี้อ้างว่าแพทย์ซักประวัติของเธอพบว่าเธอมักใช้กระดาษชำระกับอวัยวะเพศของเธอและเป็นชนิดที่มีสีสันและมีกลิ่นหอมจึงแนะนำว่ากระดาษชำระที่มีสารเคมีเช่นสารฟอกขาวสารแต่งสีและน้ำหอมสังเคราะห์และมีแบคทีเรียสะสมอยู่จำนวนมากอาจก่อให้เกิดผลเสียต่อร่างกายได้ก่อให้เกิดการติดเชื้อกับผู้หญิงที่ใช้กระดาษชำระเช็ดอวัยวะสืบพันธุ์ของตัวเองอยู่เป็นประจำเพิ่มความเสี่ยงให้สารเคมีเข้าสู่ร่างกายและทำให้ติดเชื้อไวรัส HPV จนป่วยเป็นมะเร็งปากมดลูกซึ่งจริงๆแล้วจะเห็นว่าเรื่องราวดังกล่าวนี้เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าบนเว็บไซต์ไม่ได้เป็นรายงานข่าวที่มีแหล่งข้อมูลอ้างอิงได้แต่อย่างไรจึงไม่ได้น่าเชื่อถือครับแม้แต่รูปคนไข้สาวจีนที่มาประกอบบทความก็ไม่ได้มีที่มาชัดเจนว่ามาจากไหนจริงเท็จหรือไม่ในทางการแพทย์นั้นการใช้กระดาษทิชชู่เช็ดหลังเข้าห้องน้ำไม่ได้นับว่าทำให้เกิดกับในทางการแพทย์นั้นการใช้กระดาษทิชชู่เช็ดหลังเข้าห้องน้ำไม่ได้นับว่าทำให้เกิดความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งปากมดลูกเพราะการที่จะเป็นมะเร็งปากมดลูกจะต้องได้รับเชื้อไวรัส HPV เข้าไปภายในร่างกายเสียก่อนและถึงแม้จะมีเชื้อ HPV บังเอิญปนเปื้อนอยู่บนกระดาษทิชชู่มันก็จะสัมผัสได้แค่ภายนอกร่างกายเท่านั้นไม่ใช่ไปภายในช่องคลอดถึงปากมดลูกได้สำหรับเรื่องให้ระวังการใช้กระดาษทิชชู่ในห้องน้ำอาจมีเชื้อราปนเปื้อนเป็นสาเหตุทำให้เกิดมะเร็งปากมดลูกได้นี้ทางศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยได้เคยทำรายการเตือนไว้นานแล้วว่าเป็นเรื่องไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อ
โดยทางรายการได้มีการสอบถามไปยังพันตำรวจตรีภาคภูมิเตชะคะวณิชกุลนายแพทย์หน่วยมะเร็งนรีเวชโรงพยาบาลตำรวจว่าทิชชู่เป็นสาเหตุของมะเร็งปากมดลูกจริงหรือไม่ซึ่งก็ได้คำตอบว่าทิชชู่อาจจะมีการปนเปื้อนของสิ่งสกปรกบางชนิดได้ยกตัวอย่างเช่นแบคทีเรียหรือเชื้อราแต่เชื้อแบคทีเรียและเชื้อราก็ไม่ได้เป็นสาเหตุของมะเร็งปากมดลูกเชื้อราหรือเชื้อแบคทีเรียเป็นสาเหตุของอาการระคายเคืองอาจทำให้เกิดภาวะตกขาวผิดปกติหรือภาวะตกขาวผิดปกติเรื้อรังหรืออาการคันได้แต่ว่าไม่ได้เป็นสาเหตุของการเกิดมะเร็งปากมดลูกสาเหตุของมะเร็งปากมดลูกเกือบ 100% เกิดจากการติดเชื้อ HPV มีสายพันธุ์ทั้งชนิดที่ไม่รุนแรงซึ่งทำให้เกิดหูดได้ที่เราอาจจะทราบกันดีคือสายพันธุ์ที่6และ11ส่วนสายพันธุ์ชนิดที่รุนแรงคือสายพันธุ์ที่16และ18ซึ่ง2สายพันธุ์คือสาเหตุหลักที่ก่อให้เกิดมะเร็งปากมดลูกเราคงบอกไม่ได้ว่ามีเชื้อ HPV อยู่บริเวณทิชชู่หรือเปล่าแต่ว่าถ้าเราไม่มีตัวนำเข้าไปโอกาสที่จะติดเชื้อ HPV ที่บริเวณปากมดลูกก็จะค่อนข้างน้อยไม่ได้สัมผัสปุ๊บแล้วมันจะเป็นการใช้ทิชชู่ก็ยังไม่มีรายงานว่าทำให้เกิดมะเร็งปากมดลูกการติดเชื้อ HPV คงไม่ได้ติดจากการที่เราเพียงแค่ไปสัมผัสเฉยๆหรือว่านั่งทับเชื้อ HPV แล้วเราจะติดเชื้อมันจะต้องมีการนำเชื้อเข้าไปสู่ปากมดลูกเช่นการมีเพศสัมพันธ์หรือการใส่ผ้าอนามัยแบบสอดการติดเชื้อส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากการมีเพศสัมพันธ์แต่ว่าด้วยปัจจัยอะไรหลายๆอย่างรวมถึงว่าอาจจะต้องมีปัจจัยเสี่ยงบางอย่างที่อาจจะทำให้เป็นมะเร็งปากมดลูกได้ง่ายขึ้นหรือว่าเชื้อไวรัสติดอยู่ได้นานขึ้นตัวอย่างเช่นการสูบบุหรี่เป็นต้นหลังจากที่เรารับเชื้อ HPV ไม่ได้หมายความว่ารับเชื้อปุ๊บแล้วจะเป็นมะเร็งปั๊บแต่หลังจากการติดเชื้อใช้เวลาประมาณ 10-20 ปีกว่าที่จะก่อโรคขึ้นมาเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เราก็จะสามารถป้องกันได้โดยวิธีที่1ป้องกันในระหว่างมีเพศสัมพันธ์เพื่อลดการสัมผัสเชื้อโรคโดยตรงวิธีที่2มะเร็งปากมดลูกเป็นหนึ่งในมะเร็งไม่กี่ชนิดที่สามารถป้องกันได้โดยการฉีดวัคซีนและวิธีที่3ตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกถ้าเราตรวจพบความผิดปกติตั้งแต่ต้นก็สามารถรักษาได้ก่อนที่จะเป็นมะเร็งสรุปจากข้อมูลที่มีอยู่ในปัจจุบันไม่พบว่าการใช้ทิชชู่จะเป็นสาเหตุของการเกิดมะเร็งปากมดลูกเพิ่มเติมข้อมูลล่าสุดจากทางกรมวิทยาศาสตร์บริการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมโดยระบุตรงกันว่าปัจจุบันยังไม่มีหลักฐานด้านวิทยาศาสตร์ที่ยืนยันแน่ชัดว่าการใช้กระดาษทิชชู่ทำความสะอาดอวัยวะสืบพันธุ์เป็นประจำทำให้เกิดโรคมะเร็งในมนุษย์ดังนั้นการเลือกใช้กระดาษทิชชู่ที่มีเยื่อรีไซเคิลเป็นส่วนผสมซึ่งอาจมีสารเรืองแสงตกค้างอยู่เมื่อใช้เช็ดทำความสะอาดผิวสารเรืองแสงซึ่งเป็นสารที่ละลายในน้ำได้จะหลงเหลือสารตกค้างอยู่บนผิวหนังและอาจทำให้เกิดอาการแพ้หรือระคายเคืองในบางคนและจากการศึกษาพบว่าเมื่อสารเรืองแสงได้รับรังสีอัลตราไวโอเลตหรือว่า UV จากแสงแดดอาจเหนี่ยวนำให้เกิดสารก่อมะเร็งที่ผิวหนังทำให้เกิดมะเร็งผิวหนังในระยะยาวได้ทั้งนี้จึงกล่าวได้ว่าการใช้กระดาษทิชชู่สีไม่ใช่สาเหตุของการติดเชื้อไวรัส HPV และการเป็นมะเร็งปากมดลูกได้แต่อย่างใดแต่การใช้ทิชชู่ที่ไม่สะอาดและไม่มีมาตรฐานหรือไม่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มีส่วนทำให้เกิดอาการแพ้และระคายเคืองได้มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ